ครับสวัสดีครับพบกับผมนะครับอิสรีนะครับวันนี้เรามาฟื้นฟูแบตกันนะครับซึ่งแบตที่ใช้เป็นตัวอย่างนะครับก็จะเป็นแบต FB นะครับ FB 135นะครับซึ่งดูจากสภาพแล้วก็ค่อนข้างตันนิดนึงนะครับช่องนี้พอได้นะครับช่องนี้ก็ใกล้ๆตันนะครับรูปร่างภายนอกนะครับก็สามารถที่จะฟื้นฟูได้นะครับไม่มีรอยแตกนะครับแต่ว่าแผ่นธาตุนี่จะเกือบตันนะครับเกือบตันนะครับโอเคนะครับเรามาฟื้นฟูดูนะครับเผื่อฟื้นฟูได้นะครับแรงดันอยู่ที่8โวลต์นะครับ8โวลต์ถือว่าน้อยนะครับ8โวลต์วัดค่า CCA โอเควัดไม่ได้นะครับคือแรงดันมันต่ำนะครับไฟมันตกลงมากวัดค่า CCA ไม่ได้ทีนี้เรามาทดลองฟื้นฟูดูนะครับเผื่อฟื้นฟูได้นะครับก่อนจะฟื้นฟูนะครับเรามาวัดค่าความทนเฉพาะก่อนนะครับว่ามีค่าความทนเฉพาะอยู่ในระดับที่เท่าไหร่นะครับค่าความทนเฉพาะอยู่ที่ 1.224 นะครับแรงดันไม่มีแต่ว่าค่าความทนเฉพาะสูงแสดงว่าแบตลูกเนี้ยมีการคว่ำแบตนะครับเทน้ำกรดเก่าทิ้งแล้วก็เติมน้ำกรดใหม่เข้านะครับมันจึงทำให้มีค่าความเป็นกรดสูงนะครับคราวนี้จะแก้ยังไงดีล่ะวิธีแก้ก็คือน่าจะปรับกรดใหม่นะครับน่าจะเอากรดออกนะครับคือค่าน้ำกรดปกตินะครับมันจะอยู่ที่ 1.25 นะครับเวลาเราวัดไปเนี่ยมันจะอยู่ที่ 1.25 เนี่ยอันนี้ 1.25 เหมือนค่าน้ำกรดปกติเลยแต่ว่าไม่มีแรงดันไฟนะครับแบตเตอรี่ตันนะครับแสดงว่ามีการเติมกรดเข้าไปนะครับคือเอาแบตเตอรี่ไปทำมาแล้วนะครับไปฟื้นฟูมาด้วยวิธีอะไรก็ไม่รู้น่าจะเป็นวิธีที่เทน้ำกรดทิ้งคว่ำแบตเติมน้ำกรดใหม่เข้าไปนะครับซึ่งวิธีการแบบนี้ค่อนข้างที่จะผิดวิธีนะครับอย่างเงี้ย 1.25 สถานะค่าความถ่วงเฉพาะเนี่ย 1.25 เนี่ยมันบอกว่าแบตเตอรี่เต็มนะครับแบตเตอรี่เต็มยังไงล่ะเดี๋ยวผมอธิบายให้ฟังนะครับยกตัวอย่างนะครับอันนี้คือแผ่นธาตุนะครับแผ่นธาตุบวกอันนี้คือแผ่นธาตุลบนะครับเวลาจุ่มลงไปนะครับโดนน้ำกรดนะครับไฮโดรเจนที่อยู่ในแผ่นธาตุนะครับมันจะไปรวมตัวกับออกซิเจนที่อยู่ในน้ำกรดนะครับกลายเป็นน้ำนะครับกลายเป็นน้ำคือ H2O นะครับเวลาเราวัดค่าความถ่วงเฉพาะไปนะครับวัดค่านี้ไปมันจะขึ้นไปอยู่ที่น้อยกว่า 1.25 นะครับอยู่ที่ประมาณ1นะครับอยู่ที่ประมาณ1นะครับคืออยู่ประมาณแถบสีแดงนะครับแต่ถ้าน้ำกรดมันเต็มนะครับมันจะอยู่ประมาณ 1.25 อยู่ประมาณนี้ระหว่างเส้นสีเหลืองกับเส้นสีเขียวอยู่ประมาณนี้นะครับเมื่อไฮโดรเจนไปรวมตัวกับออกซิเจนนะครับในน้ำกรดกลายเป็นน้ำแล้วนะครับจากนั้นนะครับตัวอนุมูลซัลเฟตที่อยู่ในน้ำกรดเนี่ยนะครับตัวอนุมูลซัลเฟตที่อยู่ในน้ำกรดไปรวมตัวกับแผ่นธาตุนะครับกลายเป็นสารประกอบตัวใหม่เรียกว่าตะกั่วซัลเฟตนะครับฉะนั้นเวลาอนุมูลซัลเฟตไปรวมตัวกับแผ่นธาตุกลายเป็นตะกั่วซัลเฟตแล้วเมื่อเกาะคุมกันเนี่ยเกาะคุมเยอะๆเต็มไปหมดแผ่นธาตุเนี่ยไปเรื่อยๆเนี่ยก็ทำให้ไม่เกิดปฏิกิริยาทางเคมีนะครับก็จะทำให้แบตหมดนะครับเมื่อไม่เกิดปฏิกิริยาทางเคมีนะครับไฟก็จะอิเล็กตรอนมันก็จะไม่วิ่งข้ามไปทางนี้นะครับมันก็จะไม่วิ่งผ่านกันนะครับเขาเรียกว่าแบตหมดนะครับทีนี้วิธีแก้เมื่อมีตะกั่วซัลเฟตเกาะคุมตามแผ่นธาตุหมดแล้วเราก็ชาร์จด้วยไฟ DC นะครับเมื่อจ่ายไฟ DC เข้าไปนะครับไฟฟ้าเนี่ยมันก็จะทำให้ตะกั่วซัลเฟตที่เกาะในแผ่นธาตุแตกสลายออกมากลายมาเป็นอนุมูลซัลเฟตเช่นเดิมนะครับที่อยู่ในน้ำกรดนะครับแล้วตัวน้ำเนี่ยก็จะแยกธาตุนะครับกลายเป็นไฮโดรเจนกับออกซิเจนนะครับไฮโดรเจนก็กลับมาอยู่ที่แผ่นธาตุเช่นเดิมนะครับออกซิเจนก็ไปรวมตัวกับ
อนุโมลซัลเฟตตัวนี้ที่แยกธาตุออกมานะครับก็จะกลายเป็นน้ำกรดซัลฟูริกหรือน้ำกรดเจือจางเหมือนเดิมฉะนั้นเวลาเราวัดเนี่ยวัดค่าความถ่วงเฉพาะเนี่ย 1.25 นะครับอยู่ประมาณนี้ 1.2 ถ้าได้ 1.25 นะครับก็แสดงว่าน้ำกรดอยู่ในสภาพเดิมของมันนะครับก็หมายความว่าแบตเตอรี่เต็มนะครับพูดง่ายๆว่าถ้าวัดได้ 1.25 คือแบตเตอรี่เต็มนะครับแต่ถ้าวัดได้น้อยกว่า 1.25 หรือประมาณ1หรือ0กว่าอย่างเงี้ยแสดงว่าแบตเตอรี่ไม่เต็มก็เกิดจากความเป็นกรดเนี่ยไปเกาะที่แผ่นธาตุหมดแล้วนะครับเกิดเป็นตะกั่วซัลเฟตนะครับฉะนั้นแบตเตอรี่ลูกนี้นะครับอย่างนี้นะครับวัดได้ใกล้ๆ 1.25 เลยนะครับมันบอกว่าสถานะว่าแบตเต็มแต่ที่ไหนได้แบตไม่มีไฟเลยนะครับก็บ่งบอกว่ามีการเติมกรดเข้าไปนะครับเทกรดเก่าทิ้งเติมกรดเข้าไปนะครับวิธีการแก้นะครับก็ดูดกรดออกนะครับดูดน้ำกรดออกนะครับจะดูดกรดออกสักประมาณ2 หลอดนะครับหรือประมาณครึ่งนึงนะครับแล้วเติมน้ำกลั่นเข้าไปนะครับอย่างที่บอกนะครับในการดูดกรดออกเนี่ยก็เพื่อว่าเราจะฟื้นก็เพื่อว่าเวลาเราสลายซัลเฟตเนี่ยถ้ามีความกรดถ้ามีน้ำกรดมันหนาแน่นอยู่ซัลเฟตมันไม่สลายนะครับซัลเฟตไม่สลายฉะนั้นเราควรจะดูดกรดออกนะครับเพื่อให้แล้วก็เติมน้ำกลั่นเข้าไปนะครับเพื่อให้ความเป็นกรดเนี่ยมันเจือจางนะครับมันไม่หนาแน่นนะครับฉะนั้นแล้วเนี่ยเวลาฟื้นฟูแบตไม่จำเป็นต้องคว่ำแบตนะครับคว่ำแบตเทน้ำกรดทิ้งนะครับเพราะว่าเราจะไม่รู้เลยว่าค่าความถ่วงเฉพาะของน้ำกรดเนี่ยแล้วก็ตะกั่วซัลเฟตเนี่ยเกาะหนาแค่ไหนนะครับมันวัดค่ากันไม่ได้เลยนะครับต้องเติมน้ำกลั่นเข้าไปนะครับเพื่อไปเจือจางกับน้ำกรดนะครับเพราะว่ามีการเทกรดทิ้งเติมกรดใหม่เข้ามานะครับเวลาฟื้นฟูเนี่ยตะกั่วซัลเฟตมันไม่สลายนะครับเพราะว่าน้ำกรดเนี่ยมันมีความหนาแน่นค่อนข้างสูงนะครับเมื่อมีความหนาแน่นสูงนะครับมันก็จะทำให้ตะกั่วซัลเฟตมันไม่สลายออกมาครับเมื่อเติมน้ำกลั่นเข้าไปนะครับเราก็มาเช็คดูอีกทีหนึ่งนะครับจะสังเกตได้ว่าค่าความถ่วงเฉพาะเนี่ยมันอยู่ที่0นะครับอยู่ที่0นะครับก็แสดงว่าน้ำกลั่นที่เราเติมเข้าไปเนี่ยไปเจือจางนะครับกับน้ำกรดนะครับจึงทำให้ค่าความเป็นกรดเนี่ยมันไม่มีนะครับมันไม่มีนะครับทีนี้เราก็สลายซัลเฟตนะครับเพื่อให้อนุมูลซัลเฟตที่อยู่ในแผ่นธาตุเนี่ยแตกตัวออกมานะครับแล้วไปรวมตัวกับน้ำกรดนะครับเมื่อรวมตัวน้ำกรดแล้วเนี่ยน้ำกรดก็จะมีความเข้มข้นนะครับขึ้นนะครับเมื่อน้ำกรดเข้มข้นอยู่ที่ 1.25 นะครับก็ถือว่าแบตเตอรี่เต็มนะครับขึ้นอยู่ระดับนี้นะครับระดับเส้นสีเหลืองกับเส้นสีเขียวอยู่เส้นนี้นะครับทีนี้เราก็จดไว้ก่อนนะครับอยู่ที่ค่า0นะครับก็จะได้ตามนี้ช่องแรกที่0ช่องที่2 1.18 นะครับช่องที่3 0ช่องที่4 1.15 ช่องที่5 0ช่องที่6 0นะครับทีนี้เราก็มาสลายซัลเฟตนะครับให้ซัลเฟตมันสลายออกมานะครับทีนี้แรงดันที่ใช้ในการฟื้นฟูแบตเตอรี่นะครับอธิบายนิดนึงถ้าครับในการชาร์จปกติเนี่ยเราจะชาร์จอยู่ที่14โวลต์นะครับแบตเตอรี่12โวลต์เนี่ยชาร์จอยู่มา14โวลต์นะครับนี่คือชั้นปกติแล้วกระแสเนี่ยก็จะกินตามความต้องการของมันนะครับกระแสลดลงเรื่อยๆนะครับจนเหลือ0นะครับแสดงว่าแบตเตอรี่เต็มนะครับแบตเตอรี่ไม่กินกระแสแล้วก็เหมือนกินข้าวครับเวลาเราอิ่มแล้วเราก็จะไม่กินต่อนะครับทีนี้ในการฟื้นฟูนะครับในการสลายซัลเฟตนะครับ
ให้ดูที่กระแสแอมป์นะครับเป็นหลักนะครับคือ120ของแบตเตอรี่ลูกนี้อยู่ที่85แอมป์นะครับ85แอมป์120ก็อยู่ที่ประมาณ16นะครับอยู่ประมาณ16แอมป์นะครับ16แอมป์เนี่ยซึ่ง16แอมป์นะครับจะสามารถสลายซัลเฟตที่เกาะในแผ่นธาตุของแบตเตอรี่ลูกนี้ได้นะครับคือ120นั่นเองนะครับแล้วก็ปรับไปที่16แอมป์นะครับ16แอมป์ก็มาจาก120นะครับของ80นะครับแบตเตอรี่ลูกนี้80แอมป์นะครับคูณ120ก็อยู่ที่ประมาณ16นะครับพูดผิดนะครับแบตเตอรี่ลูกนี้อยู่ที่85แอมป์นะครับก็อยู่ที่ประมาณ16แอมป์นะครับแล้วก็ปรับกระแสไปนะครับให้ได้16แอมป์โอเคเอาอยู่ประมาณได้อยู่ประมาณ16แอมป์นะครับทีนี้แรงดันเนี่ยไม่ต้องไปสนใจนะครับแรงดันจะเพิ่มอยู่ประมาณ17 18 19ก็แล้วแต่นะครับมันก็จะอัดกระแสเข้าไปนะครับอันนี้อยู่ที่16แอมป์นะครับอัดเข้าไปนะครับเราจะชาร์จอยู่ประมาณ1ชั่วโมงนะครับเพื่อสลายซัลเฟตนะครับแล้วเรากลับมาดูอีกทีหนึ่งนะครับแล้วก็วัดค่าความถ่วงเฉพาะดูนะครับว่าซัลเฟตได้สลายออกมาหมดไหมนะครับคราวนี้เรามาดูปฏิกิริยาทางเคมีนะครับปฏิกิริยาทางเคมีก็คือลักษณะแบบนี้นะครับคือประมาณว่าเหมือนน้ำผุดขึ้นมานะครับน้ำผุดขึ้นมาก็เกิดจากตะกั่วซัลเฟตเนี่ยมันได้รับการสลายนะครับมันได้รับการสลายแล้วก็เกิดปฏิกิริยาทางเคมีกับน้ำกรดนะครับก็เลยทำให้น้ำกรดเนี่ยมันมีฟองแล้วก็ผุดขึ้นมานะครับมันไม่ใช่น้ำเดือดนะครับไม่ใช่น้ำเดือดต่อไปช่องที่2นะครับช่องที่2ก็เช่นกันนะครับมีลักษณะผุดขึ้นมานะครับแสดงว่าซัลเฟตได้รับการสลายนะครับช่องที่3นะครับช่องที่3ก็ได้รับการสลายนะครับมีผุดขึ้นมาเหมือนกันนะครับช่องที่4นะครับโอเคนะครับแสดงว่ามีการแตกตัวขึ้นมานะครับช่องที่5เหมือนกันนะครับมีการแตกตัวของซัลเฟตนะครับช่องที่6โอเคนะครับมีการแตกตัวนะครับการแตกตัวของตะกั่วซัลเฟตเนี่ยมันต้องมีทุกช่องนะครับครับก็ผ่านไปแล้ว1ชั่วโมงนะครับทีนี้เรามาวัดค่า CCA ดูก่อนนะครับ1ชั่วโมงผ่านไปนี่มันสามารถวัดค่าได้ไหมแล้วก็มีค่าอยู่ที่เท่าไหร่นะครับค่า CCA นะครับวัดได้อยู่ที่170 CCA นะครับถือว่าขึ้นในระดับที่ดีเหมือนกันนะครับความต้านทานอยู่ที่17โอห์มนะครับความต้านทานอยู่ที่17โอห์มแรงดันไฟฟ้าอยู่ที่หลังจากการชาร์จเนี่ย12.7 โวลต์นะครับค่า CA 170นะครับเดี๋ยวรอเปรียบเทียบอีกทีหนึ่งเดี๋ยวจะต้องฟื้นฟูอีก1ชั่วโมงนะครับเป็น2ชั่วโมงนะครับคราวนี้วัดค่าความถ่วงเฉพาะนะครับว่าซัลเฟตมันสลายออกมาหรือยังนะครับอันนี้เรามาวิเคราะห์นะครับนี้จากเดิมอยู่ที่0นะครับตะกั่วซัลเฟตสลายมานะครับอยู่ที่ 1.15 นะครับช่องที่2 1.18 ตะกั่วสลายมาอยู่ที่ 1.19 นะครับช่องต่อมาอยู่ที่0นะครับได้ 1.15 ช่องต่อมา 1.15 ขึ้นมา 1.2 นะครับอันนี้ช่องต่อมาที่0ขึ้นมา 1.17 อย่างนี้อยู่ที่0ขึ้นมาที่ 1.15 นะครับแสดงว่าซัลเฟตมีการสลายนะครับมีการสลายแต่ทีนี้ตัวเลขมันไม่เท่ากันนะครับเพราะว่าแบตลูกเนี้ยมันมีการคว่ำแบตไงมีการเอาเทน้ำกรดเก่าทิ้งนะครับเราจึงคำนวณไม่ได้เลยเกี่ยวกับปริมาณนะครับเรารู้แต่เพียงว่าเนี่ยซัลเฟตมีการสลายเท่านั้นเองนะครับทีนี้เราค่อยๆปรับกรดเข้านะครับทีนี้เราก็ฟื้นฟูต่อไปอีก1ชั่วโมงนะครับเรามาเปรียบเทียบอีกทีหนึ่งนะครับคราวนี้เรามาดู
ลการเช็คนะครับช่องแรกนะครับค่าความถ่วงเฉพาะนะครับเพิ่มขึ้นนะครับแสดงว่ามีการซัลเฟตก็มีการสลายต่อเนื่องนะครับอันนี้ค่าความถ่วงเฉพาะก็เพิ่มขึ้นนะครับซัลเฟตก็สลายต่อเนื่องนะครับอันนี้ 1.20 แล้วนะครับค่าซัลเฟตก็สลายขึ้นนะครับอันนี้ค่าความถ่วงเฉพาะก็เพิ่มขึ้นนะครับซัลเฟตสลายเพิ่มมากขึ้นอันนี้ก็ซัลเฟตสลายเพิ่มมากขึ้นนะครับ 1.2 นะครับอันนี้ 1.19 นะครับก็ซัลเฟตมีการสลายนะครับเราต่ออีก1ชั่วโมงนะครับครับก็ครบ2ชั่วโมงนะครับก็รวมที่เราสลายซัลเฟตมาก็4ชั่วโมงเต็มนะครับอันนี้มาวัดค่า CCA ดูนะครับในชั่วโมงที่4นะครับเขาบอก3%แล้วตาก็CCA ขึ้นที่175 CCA นะครับความต้านทานอยู่ที่17ขึ้น175นะครับสาเหตุที่ขึ้นไม่มากก็อาจจะเกิดจากน้ำกรดนะครับค่าน้ำกรดเนี่ยมันไม่เท่ากันนะครับมันก็เกิดจากแบตเตอรี่มันไปคว่ำมันไปเทน้ำกรดเก่าทิ้งนะครับแล้วก็เติมน้ำกรดใหม่เข้าทำให้กรดแก่นะครับเมื่อกรดแก่แล้วเนี่ยแรงดันของน้ำกรดเนี่ยเวลามันทำปฏิกิริยาเคมีนะครับมันก็เลยทำให้แรงดันเนี่ยไม่เสมอกันนะครับไม่เท่ากันเพราะแต่ละเซลล์เนี่ยมันจะมีแรงดันอยู่ที่2โวลต์นะครับมันมีทั้งหมด6เซลล์นะครับ262ก็กลายเป็นแบตเตอรี่12โวลต์นะครับโอเควัดตัวนี้วัดได้ที่1.22 นะครับ1.22 นี่ถือว่าใช้ได้นะครับคาดว่าตะกั่วซัลเฟตน่าจะสลายหมดแล้วนะครับอันที่จริงนะถ้า 1.25 มันถึงจะสลายหมดแต่ทีเนี้ยเราไม่รู้ค่าน้ำกรดนะครับเพราะว่ามันถูกเทมานะครับน้ำกรดถูกเทมาเราพยายามที่จะเจือจางน้ำกรดโดยเติมน้ำกลั่นเข้าไปครับเราจึงไม่สามารถที่จะคำนวณจากค่าน้ำกรดได้แน่นอนได้นะครับอันนี้ก็ 1.22 1.23 1.23 ครับถือว่าตะกั่วซัลเฟตนะครับได้รับการสลายนะครับทีนี้เราต้องมาปรับกฎนะครับให้อยู่ในระดับที่ 1.25 นะครับเท่ากันนะครับอันนี้ 1.23ที่ตะกั่วซัลเฟตถือว่าสลายนะครับเนี่ยถือว่าสลายได้ดีนะครับการสลายตะกั่วซัลเฟตนะครับใช้เวลาประมาณ4ชั่วโมงนะครับถ้า4ชั่วโมงนี้แล้วยังสลายไม่ได้อีกก็เลิกนะครับอันนี้เราก็ใช้เวลามา4ชั่วโมงแล้วนะครับอันนี้ซัลเฟตสลายเยอะเลยที่ 1.25 นะครับอันนี้ไม่ต้องปรับเลยอันนี้ถือว่าใช้ได้ละ 1.25 นี่นะครับ 1.25 มันจะอยู่แถบระหว่างสีเหลืองกับสีเขียวตรงนี้นะครับ 1.25 หมายความว่าซัลเฟตสลายหมดแล้วนะครับตัวนี้ไม่ต้องปรับกฎนะครับช่องนี้อันนี้ 1.24 นะครับ 1.24 ถือว่าใช้ได้นะครับอันนี้ 1.21 นะครับ
ทีนี้เราควรจะปรับกฎนะครับปรับกฎให้เท่ากันนะครับเนื่องจากว่าแบตเตอรี่ลูกนี้ถูกเทมานะครับเราควรจะปรับกฎให้เข้ากันเพื่อปรับสภาพการเก็บนะครับค่า CCA มันจะได้เพิ่มมากขึ้นนะครับถ้าปรับกฎให้เท่ากันแล้วก็ชาร์จแบบชาร์จธรรมดานะครับเป็นชาร์จทั่วไปคือเราจะไม่ชาร์จสลายซัลเฟตแล้วนะครับวิธีการปรับกฎให้เท่ากันนะครับก็คือเติมอันนี้ 1.22 ก็เติมกฎเข้าไปให้ได้ 1.25 เท่าตัวนี้นะครับเท่ากับตัวนี้นะครับอันนี้ 1.23 นี่ก็ใกล้เคียง 1.3 เท่าเคียงอันนี้เติมกฎเข้าไปหน่อยหนึ่งนะครับให้ใกล้ๆเคียง 1.25 นะครับที่เติมกฎเข้าไปครับก็กฎเดิมเรานี่แหละที่เราเทออกมาครับเราก็เติมเข้าไปนะครับเราดูดกฎออกมาก่อนก็ได้ทีนี้เมื่อระดับกฎเนี่ยใกล้เคียงกันแล้วนะครับใกล้เคียง 1.25 แล้วนะครับแล้วก็ใช้วิธีชาร์จปกตินะครับโดยชาร์จปกติอยู่ที่14โวลต์อยู่ที่ 13.8 โวลต์นะครับจนเต็มนะครับจนแบตเตอรี่เต็มนะครับเราจะชาร์จปกตินะครับชาร์จปกติอยู่ที่แรงดันอยู่ที่ 13.8 โวลต์นะครับ 13.8 โวลต์สำหรับการสลายซัลเฟตนั้นเราสลายมาแล้วนะครับ4ชั่วโมงนะครับสลายแค่นี้พอนะครับแล้วก็หยุดแล้วก็จากนั้นมาแล้วก็ชาร์จปกตินะครับคือข้อดีของการชาร์จปกติก็คือเมื่อเราสลายซัลเฟตเสร็จแล้วเนี่ยมันจะค่อยปรับสภาพนะครับแผ่นธาตุนะครับที่ถูกสลายซัลเฟตออกมาเนี่ยมันจะค่อยๆปรับสภาพนะครับเมื่อปรับสภาพได้แล้วเนี่ยมันก็จะสามารถจัดเก็บไฟนะครับให้อยู่นานมากขึ้นนะครับแล้วค่า CCA นั้นก็จะเพิ่มขึ้นนะครับประมาณนี้นะครับ 13.8 13.9 นะครับทีนี้กระแสนะครับอยู่ที่ 4.4 แอมป์จะสังเกตได้ว่าตอนที่เราสลายซัลเฟตนั้นกระแสอยู่ที่ 16 นะครับนั่นนะคือใช้กระแสสูงในการสลายนะครับถ้าต่ำกว่านี้คือซัลเฟตไม่สลายแน่นอนนะครับทีนี้เราก็ชาร์จปกติจนแบตเตอรี่เต็มจะสังเกตได้จะดูได้ไงว่าแบตเตอรี่เต็มนะครับดูที่กระแสนะครับกระแสเหลือถึง0เมื่อไหร่นะครับคือแบตเตอรี่เต็มนะครับกระแสเนี้ยจะลดลงเรื่อยๆนะครับตอนนี้ 4.3 นะครับคือพูดง่ายๆแบตเตอรี่ก็เหมือนกับถ้าเปรียบเทียบก็เหมือนเรากินข้าวนะเวลาเรากินข้าวเราก็กินเมื่อเราอิ่มแล้วเนี่ยเราก็หยุดกินเหมือนกันแบตเตอรี่ก็กินกระแสไฟนะครับมันก็ตอนนี้มันกินกระแสไฟอยู่ที่ 4.3 นะครับเมื่อมันเต็มแล้วมันก็จะหยุดกินกระแสไฟนะครับกระแสไฟก็อยู่ที่ประมาณ0กระแสไฟก็อยู่ที่ประมาณ0นะครับหรือที่ 0.1.2 เนี่ยอยู่น้อยมากนะครับคือแทบจะไม่กินกระแสไฟเลยนะครับโอเคนะครับรอให้กระแสถึง0นะครับแบตเตอรี่เต็มนะครับแล้วก็มาตรวจเช็คอีกทีหนึ่งนะครับเรามาวัดค่าความถ่วงเฉพาะนะครับดูนะครับอันนี้ 1.25 เป๊ะเลยนะครับค่าความถ่วงเฉพาะนี่แสดงว่าแบตเตอรี่เต็มแล้วนะครับถ้า 1.25 นะครับค่าน้ำกรดอยู่ที่ 1.25 ถือว่าแบตเตอรี่เต็มอันนี้ก็ 1.25 เป๊ะเลยนะครับ
1.25 1.26 นะครับอันนี้แก่ไปหน่อยหนึ่งนะครับแต่ก็ถือว่าใช้ได้นะครับแต่ว่าค่าความถ่วงเฉพาะนะครับที่วัดจากน้ำกรดเนี่ยในเคสเนี่ยมันเป็นเคสกรณีพิเศษหน่อยคือแบตเตอรี่เนี่ยมันไปฟื้นฟูมานะครับไปฟื้นฟูมาโดยการเทกรดทิ้งคว่ำแบตนะครับเราจึงใช้วิธีในการปรับกรดนะครับปรับกรดเพื่อสลายซัลเฟตนะครับถ้าเราไม่ปรับกรดเนี่ยกรดเนี่ยที่มันแก่อยู่แล้วเนี่ยกรดแก่อยู่แล้วเนี่ยอย่างเช่นกรดแก่อยู่ที่ 1.25 แต่แรงดันไฟเนี่ยไม่มีเลยนะครับอยู่ที่7หรือ8โวลต์นะครับก็แสดงว่าเนี่ยมีการเติมกรดใหม่เข้ามานะครับเมื่อเราชาร์จแบตเตอรี่เนี่ยเข้าไปนะครับตะกั่วซัลเฟตที่เกาะในแผ่นธาตุเนี่ยมันจะไม่ละลายนะครับเพราะว่ากรดแก่นะครับมันมีความเข้มข้นอยู่แล้วนะครับมันจึงไม่ละลายออกมานะครับเราจึงใช้วิธีในการปรับกรดโดยเทน้ำกรดออกนะครับส่วนหนึ่งนะครับแล้วเราก็เติมน้ำกลั่นเข้าไปนะครับเพื่อไปเจือจางน้ำกรดนะครับเมื่อน้ำกรดเนี่ยมีความเจือจางนะครับเราก็สามารถที่จะสลายซัลเฟตออกมาได้ง่ายนะครับเมื่อสลายซัลเฟตออกมาได้ง่ายได้หมดแล้วเนี่ยมันก็จะทำให้การเก็บประจุนั้นได้ดีขึ้นนะครับเก็บไฟฟ้าได้นานเก็บไฟได้นานอย่างนี้ครับใช้ได้นานนะครับฉะนั้นแล้วเวลาฟื้นฟูแบตไม่จำเป็นต้องคว่ำนะครับไม่จำเป็นต้องเทกรดทิ้งหรือคว่ำแบตนะครับเพราะว่าเราจะไม่รู้ค่าความถ่วงเฉพาะอย่างนี้เลยนะครับอย่างตัวเนี้ยเราแทบจะวัดค่าความถ่วงเฉพาะไม่ได้นะครับต้องอาศัยแบบการคาดคะเนเอานะครับโดยการเทกรดออกด้วยการคาดคะเนเอาแล้วก็มาปรับกรดนะครับให้อยู่ในระดับที่ 1.25 เท่ากันนะครับซึ่งการปรับกรดวิธีนี้คือมันจะไม่เหมาะสมนะครับคือไม่ 100% นะครับเพราะว่าเราคาดคะเนไม่ได้เลยว่ามันมีตะกั่วซัลเฟตที่เกาะในแผ่นธาตุเนี่ยออกมาหมดหรือยังนะครับผมก็ยังไม่มั่นใจมากเท่าไหร่ว่าตะกั่วซัลเฟตที่เกาะในแผ่นธาตุทั้งหมดเนี่ยมันออกมาหมดหรือยังนะครับแต่เราใช้ปริมาณในการชาร์จสลายซัลเฟตอยู่4ชั่วโมงแรกนะครับใน4ชั่วโมงแรกเนี่ยแบตเตอรี่ทั่วไปตะกั่วซัลเฟตจะสลายออกมาหมดแล้วนะครับจึงพอสรุปได้ว่าเนี่ยตะกั่วซัลเฟตได้ออกมาหมดแล้วเมื่อตะกั่วซัลเฟตออกมาหมดแล้วเราจึงมาปรับกรดให้อยู่ในระดับ 1.25 จากนั้นเราก็ชาร์จปกติด้วยแรงดันไฟ 3.8 โวลต์นะครับจนกว่าไฟฟ้าจะกินกระแสถึง0นะครับก็ถือว่าแบตเตอรี่เต็มนะครับจากนั้นนะครับคราวนี้เรามาวัดค่า CCA ดูนะครับว่ามีการเพิ่มขึ้นของ CCA ไหมคราวที่แล้วนะครับเราวัดค่า CCA ได้อยู่ที่175 CCA นะครับ CCA วัดได้ที่180 CCA นะครับค่าความต้านทานลดลงเหลือ16มิลลิโอห์มนะครับในการวัดเครื่องบอกว่าให้รีแพร์หมายความว่าให้ชาร์จบ่อยๆนะครับให้เอาแบตเตอรี่นำไปใช้แล้วก็ชาร์จบ่อยๆนะครับมันก็จะทำให้แผ่นธาตุกับน้ำกรดเนี่ยปรับสภาพนะครับเมื่อปรับสภาพแล้ว CCA ก็จะเพิ่มมากขึ้นกว่านี้นะครับอันนี้เพิ่มขึ้นมา180 CCA นะครับ180 CCA เนี่ยก็สามารถที่จะสตาร์ทรถยนต์ที่เป็นเครื่องยนต์ที่ไม่ใช้ไฟฟ้ามากได้ในระดับหนึ่งหรือว่าจะเอาไปใช้ในแผงโซลาร์เซลล์ก็ได้นะครับ180 CCA เนี่ยมันก็จะสามารถเพิ่มขึ้นได้อีกนะครับเมื่อเรานำไปใช้นะครับคือมันก็จะนำไปชาร์จวนไปเรื่อยๆนะครับชาร์จวนไปเรื่อยๆนะครับก็ทำให้แผ่นกรดก็ทำให้แผ่นธาตุกับน้ำกรดเนี่ยมันปรับสภาพนะครับค่า CCA นี้ก็จะอาจจะเพิ่มขึ้นนะครับเพิ่มขึ้นซึ่งในเคสนี้ก็จะเป็นเคสกรณีพิเศษหน่อยนะครับในการปรับกรดคือถ้าเป็นเครื่องทั่วไปนะครับในการฟื้นฟูเราไม่จำเป็นต้องปรับกรดนะครับเราฟื้นฟูสลายซัลเฟต4ชั่วโมงแรกเลยนะครับจากนั้นก็ชาร์จทั่วไปนะครับชาร์จทั่วไปจนแบตเตอรี่ไม่กินกระแสนะครับเท่านั้นก็พอนะครับแต่อันนี้ใช้วิธีในการปรับกรดนะครับผมก็ไม่สามารถที่จะคำนวณได้เลยนะครับว่าค่าความถ่วงเฉพาะเนี่ยที่วัดออกมาเนี่ยมันแน่นอนไหมนะครับเพราะว่ามันปรับกรดโดยใช้วิธีแบบประมาณการเท่านั้นเองนะครับเท่านั้นเองสำหรับเครื่องฟื้นฟูนะครับ2เครื่องนี้นะครับผมได้ทำคลิปซึ่งท่านสามารถดูได้จากลิงก์ใต้คลิปนี้นะครับโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับหวังว่าคงเป็นประโยชน์นะครับสวัสดีครับ